สองผู้คนเขามองอย่างนี้เป็นเสียงที่ว่าใครร้องเพลงครับ ขโมยเขากินต้องเปื้อนมนทินผิดศีลข้อสามมีผู้หญิงมายามว่าเราทำใจง่าย ใครมาร้องเพลง